วันนี้มาแต่งรูปแนวสบายๆโทนอบอุ่นด้วยมือถือไงจ๊ะโอ้ยโอ้ยไม่ไหววันนี้อากาศสลัวแล้วง่วงมากเลยจริงๆกิฟอินกับแนวแต่งภาพโทนนี้มาพักใหญ่แล้วแหละมีช่างภาพหลายคนเลยที่กิฟตามใน IG แล้วเขาชอบแต่งตัวเนี้ยแต่กิฟก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้แต่งแนวนี้เท่าไหร่เพราะว่ารูปมันไม่ค่อยเหมาะมั้งแต่ช่วงนี้อยู่บ้านเยอะก็เลยมีโอกาสได้จัดห้องจัดบ้านจัดพร็อพถ่ายรูปเล่นในห้องกิฟมีมานำเสนอ2วิธีที่1ง่ายเร็วแต่เสียตังค์วิธีที่2ยากกว่านิดนึงนานกว่านิดนึงแต่ฟรีทั้ง2วิธีเนี่ยเริ่มต้นเหมือนกันก็คือกิ๊บแนะนำว่าเวลาถ่ายเนี่ยเลือกของที่จะถ่ายให้มันคุมโทนประมาณนึงให้เป็นสีเอิร์ธโทนสีน้ำตาลสีขาวสีเทาสีดำแล้วก็ใช้แสงแบบนุ่มๆเช่นแสงจากหน้าต่างตอนนี้ที่ข้างนอกอากาศเหมือนฝนจะตกหรือไม่ก็แสงแดดตอนเย็นสีทองคือถ้าภาพมาสวยอยู่แล้วเนี่ยชีวิตจะง่ายมากภาพทุกภาพที่กิฟถ่ายดูวันนี้กิฟใช้โน้ต10ถ่ายโดยที่ใช้โหมดโปรของกล้องเพราะโหมดโปรของกล้องเนี่ยเราจะเลือกได้ว่าจะให้รูรับแสงกว้างแคบแค่ไหนชัตเตอร์สปีดเท่าไหร่นั่นหมายความว่าเราคุมให้ภาพมันสีสลัวลงได้แล้วก็ตั้งไว้บาลานซ์เองได้ด้วยว่าอยากให้ภาพมันออกเย็นๆหรือว่าออกอบอุ่นวิธีแรกที่ว่าง่ายก็คือใช้แอป Visco ค่ะรอบที่แล้วเสลอไปอ่าน VSCO ฟิลเตอร์สวยๆเนี่ยมีหลายอันเลยเดี๋ยวกิ๊บแปะไว้ให้บนจอที่ฮิตๆกันก็จะมี M5 A6 แล้วก็อีกสารพัดเลยแต่เอา Visco เนี่ยมันเสียตังค์แล้วเดี๋ยวนี้ค่ารายปีมันจะประมาณ600กว่าบาทส่วนวิธียากเนี่ยก็คือใช้ Lightroom เจ้าเก่าเจ้าเดิมของเราหลักการคร่าวๆมากๆของการแต่งแนวนี้เนี่ยคิดว่ามีอยู่ประมาณ3สเต็ปแรกก็คือทำให้สีภาพมันสดน้อยลงสเต็ปที่2ก็คือดูพวก contrast exposure หรือความสว่างอะไรต่างๆนานาก็คือทุกอย่างที่เป็นเรื่องของแสงแล้วก็สเต็ปที่3ย้อมสีซึ่งจะใช้วิธีอะไรก็ได้ที่ทุกคนถนัดจบแล้วสั้นๆฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ